รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับที่กำลังรับชมช่องบ้านทีวีนะครับเช่นเคยนะครับเราเจอกันรายการสดนะครับวันนี้กับรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆแล้วก็มีผมครับภาคภูมิบูรณะถาวรครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการครับโดยจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับเผื่อใครที่เพิ่งดูช่องหรือว่าใครที่ไม่ได้เป็นขาประจำนะครับคือรายการของช่องบ้านทีวีนะครับเราจะมีการออกอากาศรายการดีๆตลอด24ชั่วโมงหนึ่งในรายการดีๆของช่องบ้านทีวีก็คือรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆโดยรายการนี้ครับผมและก็ทีมงานจะนำทนายรวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะครับมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมานั่งพูดคุยกันในรายการนะครับเป็นรายการสดออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 11 นาฬิกาตรงโดยประมาณนะครับจนถึง 12 นาฬิกาคือ 1 ชั่วโมงเราพูดคุยกัน 1 ชั่วโมงเรามีการถามคำถามทนายในมุมมองแบบที่เข้าใจกันง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นภาษาชาวบ้านดังนั้นครับใครที่ชมรายการอยู่นะครับผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าทุกครั้งที่เราเจอกันนั้นส่วนมากจะเป็นรายการสดรวมถึงวันนี้ก็เป็นรายการสดเช่นเดียวกันครับวันนี้เราเจอกันครับวันพฤหัสบดีที่9นะครับท่านผู้ชมครับพฤหัสบดีที่9มกราคม2563วันนี้พิเศษนิดนึงครับผมบอกท่านผู้ชมตรงๆคือวันนี้รถอาจจะติดนิดนึงดังนั้นเรารอการเดินทางของทีมทนายความอยู่แต่วันนี้มาแน่นอนดังนั้นครับวันนี้พิเศษยังไงเดี๋ยวผมอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมดังนั้นใครชมรายการอยู่ใครชมรายการอยู่วันนี้อยากให้โทรเข้ามาในรายการกันนิดหนึ่งเนาะที่02-101-1588นะครับโทรมาแบบนี้พูดคุยกันในรายการว่าคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมในรายการหรืออยากให้มีรายการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่องบ้านทีวีนี่อย่างไม่กี่วันที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาเริ่มต้นศักราชใหม่ผู้บริหารก็ได้หยิบ1รายการขึ้นมาถือว่าเป็นรายการดีมากก็คือเป็นรายการเกี่ยวกับพระเครื่องเรานำทีมวิทยากรเรานำทีมคนที่อยู่ศูนย์พระจริงๆเรานำบุคคลที่อยู่ศูนย์พระจริงมานั่งพูดคุยในรายการว่าตลาดปัจจุบันมีอะไรน่าสนใจบ้างพระที่เขาเล่นกันปัจจุบันราคาพุทธพาณิชย์เป็นอย่างไรวิธีการหายังไงวิธีการดูว่าของแท้เป็นอย่างไรสังเกตตำหนิตรงไหนตำหนิแบบนี้ที่เขาว่ากันถ้าแท้แล้วราคาเล่นหากันเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมจะเจอได้ทุกค่ำคืนวันจันทร์นะครับเราเจอกันประมาณ 19 นาฬิกาตรงโดยประมาณนี่คือรายการใหม่นะครับที่แกะกล่องดังนั้นใครชื่นชอบพระเครื่องท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามกันด้วยที่ช่องบ้านทีวีเนาะส่วนรายการอื่นเรามานั่งคุยกันแต่ก่อนถึงรายการอื่นผมบอกวิธีการรับชมกันนิดนึงใครสนใจอยากรับชมช่องบ้านทีวีท่านผู้ชมครับหลากหลายช่องทางดังต่อไปนี้ครับเนี่ยกล่อง PSI เขาว่าเป็นกล่องที่คนไทยติดมากที่สุดครับก็ช่อง73และก็ช่อง117นะครับส่วนใครติด Big 4 เลขเดียวครับเลข72ส่วนใครติดจานส้ม IPM ครับช่อง126และช่อง210นะครับนี่คือกลุ่มจานแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเราจะมีการเพิ่มกล่องนั่นคือกล่อง GMZ นะครับดังนั้นใครที่บ้านติดกล่อง GM ก็เดี๋ยวสามารถรับชมช่องบ้านทีวีได้นะครับส่วนใครที่เล่น Facebook ครับเรามีการไลฟ์สดรายการดูดวงแล้วก็รวมไปถึงรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆนะครับที่แฟนเพจของรายการของเราครับบ้านทีวีนะครับ BAN เว้นวรรค BAN แล้วก็เว้นวรรคทีวีไลฟ์สดแบบนี้มันมีข้อดีอะไรครับคุณสามารถถามคำถามแบบเรียลไทม์เข้ามาได้เลยนะครับสามารถพูดคุยกันในรายการได้เลยนะครับและผมบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้เราเจอกันรายการสดนะครับเรารอทนายอยู่ช่วงรอทนายนี่ผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับได้โทรเข้ามาพูดคุยในรายการนะครับว่าดูรายการตลอดหลายวันที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างอยากให้เพิ่มเติมอะไรตรงไหนหรืออยากให้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในช่องบ้านทีวีของเราคุณแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้หน้าจอตอนนี้เลยค้างไว้เลยนะท่านผู้ชมนะที่เบอร์02ครับ101-1588นะครับอยากคุยอะไรอยากรู้อะไรหรืออยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหนเกี่ยวกับช่องบ้านทีวีหรือรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านหรือโทรมาพูดคุยก็ได้นะท่านผู้ชมโทรเข้ามาเลยนะจะได้ร่วมกันจัดรายการวันนี้พิเศษนิดนึงเนาะในช่วงรอทนายคือต้องบอกท่านผู้ชมแบบเนี้ย
คือสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครมันจะแตกต่างกับต่างจังหวัดนิดหนึ่งเพราะอะไรครับในกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมคือถ้ารถชนกันหรือว่ารถติดนิดนึงมันจะทำให้การเดินทางนั้นยาวนานเหลือเกินท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องปกตินะใครที่เคยใช้ในชีวิตในกรุงเทพมหานครจะรู้เลยว่าโอ้โหมันลำบากเหลือเกินนะเวลาเดินทางดังนั้นช่วงรอทนายผมรอสายหน้าไมค์ท่านผู้ชมด้วยนะและช่วงรอสายหน้าไมค์ช่วงรอทนายอยู่ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมครับไปดูในส่วนของนะครับเรื่องราวของสุขภาพดีๆคือบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเรื่องราวของสุขภาพถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเทรนด์สุขภาพปัจจุบันนี้บอกท่านผู้ชมกันนิดหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่ใครที่ไม่ดูแลสุขภาพเขาบอกว่ามันดูเอาไปละมันดูเชยไปละเพราะเขาบอกว่ายุคสมัยนี้เงินทองเขาไม่สนใจเขาสนใจเรื่องของสุขภาพสมัยก่อนท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยู่ทันสมัยก่อนเวลาคนเกิดมาคือ1ข้าวก็กินปลูกกันเองได้อาหารก็ทำกินเองได้แต่ปัจจุบันครับสังคมมันเร่งรีบปัจจุบันครับสังคมมันเปลี่ยนไปทำให้คนสมัยนี้ต้องออกไปซื้อกับข้าวต้องซื้ออาหารในร้านสะดวกซื้อนะครับท่านผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าใครที่สนใจอยู่นะครับบอกท่านผู้ชมนิดนึงแล้วปรากฏว่าใครที่สนใจอยากจะดูแลสุขภาพนั้นมันมีสินค้ามากมายหลากหลายอย่างเหลือเกินแล้วจะทำอย่างไรล่ะให้คุณได้เลือกสินค้าที่โดนใจคุณถูกใจคุณนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าสาระแดงบีเฮิร์บท่านผู้ชมนี่ครับสาระแดงบีเฮิร์บผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ1ให้ท่านผู้ชมสังเกตมาตรฐานก่อนมาตรฐานสำคัญยังไงครับให้เริ่มต้นจากจุดกำเนิดนั่นคือโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมของอาหารเสริมทุกประเภท1เลยต้องมีเครื่องหมาย GMP สำคัญอย่างไรท่านผู้ชมครับเครื่องหมาย GMP เป็นเครื่องหมายที่มีการรับรองว่าโรงงานได้มาตรฐานอุตสาหกรรมโรงงานผ่านการรับรองโรงงานผ่านการตรวจสอบโรงงานมีคุณภาพโรงงานสะอาดโรงงานผลิตอาหารเสริมได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์สาระแดงบีเฮิร์บของเรานะครับมีมาตรฐาน GMP ผ่านการตรวจสอบตัวนี้เรียบร้อยนะครับกำกับอยู่บริเวณข้างกระปุกนะครับ2ที่ตามมาเครื่องหมายอย.เครื่องหมายอย.นะครับมีการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขหรือองค์การอาหารและยาเมื่อมีอย.กำกับแปลว่าส่วนผสมที่ผมกำลังจะพูดในที่กำลังจะพูดถึงและสรรพคุณที่ผมกำลังจะพูดถึงได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากนะครับกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยถึงจะมีเครื่องหมายอย.กำกับข้างกระปุกนะครับสาระแดงบีเฮิร์บมีเมื่อมีเครื่องหมาย GMP ละเมื่อมีเครื่องหมายอย.แล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมจะไล่เรียงสรรพคุณให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์สาระแดงบีเฮิร์บนั้นมีส่วนผสมนี่ท่านผู้ชมครับเครื่องหมายอย.ที่ปากกาผมจิ้มอยู่นะครับและเนี่ย GMP นะครับจะเล็กนิดหนึ่งนี่ท่านผู้ชมใครที่สั่งมาแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันมีกำกับตรงนี้ชัดเจนนะครับเนี่ยถ้ามี2อย่างเนี้ยแปลว่าท่านผู้ชมสามารถนำเข้าปากได้ไม่อันตรายไม่มีผลกระทบกับร่างกายไม่มีผลกระทบกับอวัยวะต่างๆในร่างกายรับประทานแล้วเกิดประโยชน์รับประทานแล้วร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับโดยผลิตภัณฑ์สาระแดงบีเฮิร์บที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแบบนี้ท่านผู้ชมครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเป็นการรวบรวมสารสกัดที่ดีที่สุดในโลกท่านผู้ชมครับดีที่สุดในนี้มีอะไรบ้างผมไล่เรียงแบบนี้นะครับ 1. ผลิตภัณฑ์สาระแดงท่านผู้ชมครับมันช่วยองค์รวมของร่างกายถ้าท่านผู้ชมจะกินสาระแดงเองได้ไหมได้แต่ขั้นตอนมันยุ่งยากมากนะครับดังนั้นถ้าคุณจะกินสาระแดงนั้นคุณต้องมีการกินที่ได้รับมาตรฐานแต่ตัวสาระแดงบีเฮิร์บครับสกัดมาเป็นอย่างดีถังเช่าเห็ดลิ้นจือเห็ดชิตาเกะสารสกัดงาดำเบต้ากลูแคนวิตามินซีเนี่ยเหล่านี้รวบรวมว่าในผลิตภัณฑ์สาระแดงบีเฮิร์บเรียบร้อยแล้วดังนั้นเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมบอกแบบนี้นะครับใครที่เจ็บป่วยเบาหวานความดันเส้นเลือดต่างๆนะครับท่านผู้ชมหรือบางคนเป็นโรคร้ายแรงท่านผู้ชมรักษาควบคู่กับ
หมอแผนปัจจุบันและรับประทานสารแดง B Herb ควบคู่ไปด้วยจะช่วยบรรเทาอาการและทำให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นหรือถ้าท่านผู้ชมบอกว่าร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วยังไม่เจ็บยังไม่ป่วยถ้าเมื่อไหร่คุณเจ็บป่วยแล้วชีวิตคุณจะไม่มีความสุขดังนั้นให้ผลิตภัณฑ์สารแดง B Herb ครับดูแลร่างกายแบบองค์รวมตั้งแต่ร่างกายแข็งแรงก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ครับผมจัดโปรโมชั่นแบบนี้ท่านผู้ชมครับ1กระปุกท่านผู้ชมครับ1กระปุกราคา 1,000 บาท2กระปุกนะครับ 2,000 บาทแต่ถ้าคุณสั่ง3กระปุกราคาคือ 3,000 บาทแต่วันนี้ผมลดเหลือ 2,200 บาทนะครับ3กระปุก 2,200 บาทและผมให้กระปุกเล็กแบบนี้เอาไปฟรีอีก1กระปุกนะครับเป็น3+1เหลือแค่ 2,200 บาทคุณได้4กระปุกนะอันนี้เรื่องจริงแต่ถ้าคุณสั่ง5กระปุกครับราคาเต็มคือ 5,000 บาทผมลดเหลือนะครับ 3,500 บาทลดไป 1,500 บาทผมให้กระปุกเล็กแบบนี้30แคปซูลฟรีอีก1กระปุกและผมให้ชาเอสทีโกที่เป็นยอดชาที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีอีก1กล่องเล็กครับเป็น5+2ราคาเพียง 3,500 บาทและใครที่สนใจหรือยังไม่แน่ใจว่าโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ภูมิแพ้ที่ตัวเองเป็นอยู่อาการที่ตัวเองเป็นอยู่สามารถรับประทานได้หรือไม่ต้องเกรงใจนะครับเรามี call center บริการยังไม่ซื้อไม่เป็นไรลองสอบถามอาการก่อนลองสอบถามข้อมูลดูก่อนว่าที่เป็นอยู่รับประทานได้หรือไม่อาการที่เป็นอยู่รับประทานรูปแบบไหนแล้วถ้าโดนใจหรือตรงตามที่ร่างกายเป็นอยู่ค่อยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็ได้ใครสนใจนะครับหมายเลขโทรศัพท์โชว์บริเวณด้านล่างจอแล้วนะครับ061-587-8999แล้วก็อีก1หมายเลขครับ061-570-6888 2หมายเลขนี้ call center พร้อมให้ข้อมูลแบบเชิงลึกเลยนะครับว่ารับประทานแล้วมีผลดีอย่างไรรับประทานแล้วร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมด้วยนะครับนึกถึงเรื่องของสุขภาพนึกถึงสารแดง B Herb ครับต้องขอบคุณสารแดง B Herb ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีของรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆส่วนเบรกหน้ากลับมานะครับทนายพิญโยจะมานั่งกับผมในรายการตรงนี้และพร้อมตอบคำถามท่านผู้ชมนั้นท่านผู้ชมอยากรู้อะไรอยากทราบอะไรเบรกหน้ากลับมากับรายการรู้กฎหมายสไตล์บ้านๆกับทนายพิญโยและผมภาคภูมิในตอนนี้เราพักชมโฆษณากันสักครู่ครับเข้ามาครับในช่วงเบรกที่2แล้วก็ย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้รายการสดนะครับวันพฤหัสที่9นะครับมกราคม 2563 ผมย้ำช่องทางในการรับชมและก็รายการติดต่อนิดนึงช่องทางในการติดต่อครับท่านผู้ชมครับคุณสามารถติดต่อได้2ช่องทางแรกครับเป็น Facebook ครับเรามีการไลฟ์สดอยู่นะครับดังนั้นใครที่อยากจะพูดคุยคุณสามารถเข้าไปที่ Facebook ได้นะครับแบบเดียวไทม์เลยนะครับก็ไปที่เพจ Facebook บ้านทีวีโชว์บริเวณด้านล่างจอตรงนี้นะครับถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุณถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทนายพิญโยตอบให้ในรายการนะครับหรืออีก1ช่องทางท่านผู้ชมนะครับนั่นคือเบอร์หน้าไมค์ครับ02-101-1588เปิดรับสายเช่นเดียวกันดังนั้นใครที่สนใจอยากคุยคุณโทรเข้ามาได้เลยครับวันนี้1เรื่องที่ผมคุยกับทนายพิญโยครับเป็นกฎหมายการจับและการค้นในเคหสถานมันมีข้อจำกัดอะไรยังไงท่านผู้ชมจะได้พึงระวังไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งท่านผู้ชมก็บ่นแล้วเกิดว่าเจ้าที่ตำรวจทำเกินหน้าที่หรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลครับคุยกับทนายพิญโยตอนนี้ทนายพิญโยนั่งอยู่กับผมในรายการตรงนี้เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับทนายพิญโยครับสวัสดีครับแหมเจอกันหลังปีใหม่วันนี้รถติดนิดนึงติดมากนะครับคือประธานขอไปด้วยครับคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าในกรุงเทพมหานครถ้าคือแค่รถชนกันแค่นิดเดียวการจราจรติดขัดอย่างแน่นอนครับติดมากเลยทนายพิญโยวันนี้เราเจอกันเรียกว่าเป็นสดครั้งแรกหลังเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ครับวันนี้วันที่9มกราคมอยากให้ทนายพิญโยอวยพรปีใหม่แฟนรายการที่รับชมช่องบ้านทีวีนะครับเรียนเชิญเลยครับครับก็ให้ทุกท่านมีความสุขนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะเฮงๆร่ำรวยทำมาค้าขึ้นนะมีการค้าขายอะไรก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความสุขสบายกายสบายใจนะปราศจากโรคภัยนะ
มีปัญหาหนี้สินอะไรก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้อย่ารีบด่วนตัดสินใจท้อแท้ท้อถอยนะเพราะชีวิตคือการต่อสู้นะครับ ครับ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับในปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับ นะครับก็เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ปีหนูทองเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึง ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องทั่วไปนะครับ ครับ ส่วนวันนี้ครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน ครับ นะครับก็คือเรื่องของการเข้าจับกลุ่มและการค้นในเคหสถาน ครับ ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือการบุกเข้ามาในบ้านหรือที่พักอาศัยของเราถูกต้องใช่ไหมครับ ครับ ในทั้งยามวิกาลในยามปกติ ทั้งมีหมายค้นและก็ไม่มีหมายค้น ทั้ง ครับ เป็นข้อสงสัยและมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยมาก ครับ ๆถ้าพูดเคหสถานมันรวมอะไรบ้างคือหนึ่งบ้าน ก็ คอนโดที่อยู่อาศัยทั้งหมด ก็พูดง่ายๆว่าเคหสถานคือสถานที่ซึ่งเรา อืม มีความเป็นส่วนตัวหรือมีเสรีภาพเพียงผู้เดียว ครับ หรือครอบครัวของเรา อืม นะหรือเจ้าบ้านมีเสรีภาพแต่เพียงผู้เดียวที่ ครั จะ บ อยู่ที่จะเข้าไปอยู่บุคคลอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่นะ อืม อ่า ถ้าทนายปิญโยพูดถึงการจับและการค้นนี้ เฉพาะเจ้าที่ทหารครับเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ทหารหรือรวมถึงการบุกรุกด้วยไหมครับ คืออย่างนี้เราในประเด็นแรกเรื่องการจับก่อนแล้วกัน ครับ การจับเนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเด็นนะฮะ กับ ประเด็นที่เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยมี 2 ส่วนคือ ครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือพนักงานฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือพนักงานฝ่ายปกครอง อ่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือตำรวจ ตำรวจคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับ พนั ส ก อง พนักงานฝ่ายปกครอง พนัก คือ พนักงานฝ่ายปกครองก็คือปลัดอำเภอนายอำเภอ หรือผู้ที่ทำหน้าที่ด้านการปกครองนะผู้ใหญ่บ้านกำนัน กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภออันนี้คือ อันนี้ฝ่ายปกครอง คือสามารถ ที่จะจับได้เช่นเดียวกัน จับได้เช่นเดียวกัน ครับ ดังนั้นข้อห้ามหรือกฎในการเข้าเคหสถาน มันมีหลักเกณฑ์อะไรยังไง คือ ครับ การจับนี่มี 2 ลักษณะ คื ครั อบ จับในสถานที่ทั่วไปนะ อืม สถานที่ทั่วไปก็คือข้างนอกหรือที่สาธารณะนะ เข้าจับกลุ่ม เข้าจับกลุ่มแล้วก็ในเคหสถาน ครับ การจับเนี่ยเราดูว่าใครมีอำนาจจับนะบุคคลที่มีอำนาจจับมี 2 คนนะครับ ก็คือเจ้าที่รัฐที่ คือ ว่า ตำรวจ กับฝ่ายปกครองนี่หนึ่ง อ่า กับ 2 คือราษฎรจับเอง รัษฎรก็มีสิทธิ์เหรอครับ ราษฎรมี เช่น สิทธิ์จับได้ ใน A อยากจับใน B ถ้ารู้ว่าใน B ทำความผิดเข้าไปจับในบ้าน ได้เลยครับ คือเงื่อนไขของกฎหมายเนี่ย อืม การที่จะราษฎรจับเนี่ยต้อง ครับ เป็นความผิดซึ่งหน้านะอืม อืม เช่นเขา วิ่งหนี คนกระทำผิดตีกัน แล้ววิ่งหนีเข้า คน บ้าน ที่ถูกตี แค่จับหน้าบ้านเนี่ยจับ ครับ ได้ แต่จับในบ้านจับได้หรือไม่เนี่ยต้องดูพฤติการหลายอย่าง อืม เพราะว่ากฎหมายเนี่ยจำกัดสิทธิ์ไว้หลายประการ ครับ นะเราดูในสถานที่สาธารณะเนี่ย อืม ราษฎรจะจับได้ไหม ครับ ถ้ามีการร้องให้ขอความช่วยเหลือ เช่นเขาถูกรุมทำร้ายเนี่ย อืม ราษฎรสามารถเข้าไปจับคนที่กระทำความผิดนั้นได้เพราะเป็นความผิดซึ่งหน้า นะครับพูดถึงเรื่องของเคหสถาน หลายครั้งที่เราดูข่าว คือ ครับ เจ้าที่ตำรวจเอาแบบแรกก่อน ครับ กรณีไม่มีหมายจับ ครับ กรณีไม่มีหมายจับแล้วเจ้าที่หรือเราโดนคนมากดออดหน้า ครับ บ้าน แล้วบอกว่าขออนุญาตเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน มีคนแจ้งว่ามีของผิดกฎหมาย แบบนี้ตามหลักกฎหมายหรือตามหลักปฏิบัติ เราควรมีวิธีอะไรยังไงบ้างเรียนเชิญทนายพิญโยนะครับ ครับคือเราต้องทราบถึงแนวคิดก่อนนะ อืม ว่าเป็นยังไง ครับ เราในยรับอิทธิพลแนวคิดกฎหมายมาจากต่างประเทศ ครับ การที่จับในเคหสถานเนี่ย อืม เราจับโดยไม่มีหมายจับเนี่ยมีเหตุแห่งการจับหลายประการ เช่น อืม มีเสียงเอะอะมาจากในบ้านนะ อืม หรือมีพฤติการชัดแจ้ง ครับ เป็นประจักษ์ว่าอาจจะเกิดการทำร้ายกันในบ้านนะ อืม อย่างนี้ตำรวจสามารถเข้าไปจับโดยไม่มีหมายจับได้ นี่คืออย่างแรกคือมีเสียงโวยวายคือมีพฤติการหรือมีพฤติกรรมอะไรที่มันให้เจ้าที่รัฐเข้ามา ใช่ พูดคุย ใช่ ถ้าไม่มีเสียงดังครับ คือหมายเนี่ยหมายจับเนี่ยอันหนึงไม่มีหมายจับ อันนี้ไม่มีหมายจับก่อนครับ ทีนี้การจะจับเข้าไปไปจับในเคหสถาน อืม โดยไม่มีหมายจับ ครับ มันมีหมายอย่างหนึ่งก็คือไม่มีหมายค้นด้วย หมายจับต้องมาเพราะหมายค้น ใน เดี๋ยวเราเข้าไปคุยรายละเอียดตรงนั้น อ่า เอาเป็นจับแบบทั่วไปก่อนอาจจะมีเสียงโวกแวกโวยวายสามีภรรยาทะเลาะกันแปลว่าเจ้าที่รัฐสามารถเข้าไปตรงนั้นได้หรือว่ายังไงครับ เขาร้องขอความช่วยเหลือ ถ้ามีหมายถ้าผ่านมาหรือมีคนแบบ เอ่อ เรียกด่วนอะไรแบบนี้ครับ ถ้ากรณีราษฎร อืม ร้องขอความช่วยเหลือจากในบ้านอย่างเงี้ย ครับ ตำรวจผ่านไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปเพราะเป็นเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ย ได้เลย ตามมาตรา92 โดยไม่มีต้องมีหมายค้น สามีทำร้ายภรรยาก็ได้ เข้าได้หมดนะได้หมด ถ้าไม่มีเสียงโวยวายโวกเวกเลยไม่มีชาวบ้า เข้าน ไปไม่ได้เข้าไม่ได้ ไม่มีชาวบ้านร้องมาเลย แปลว่าถ้าเราเจอมิจฉาชีพสมมติมันจะมีเคสที่มิจฉาชีพมาลักษณะคล้ายเจ้าที่รัฐ เช่น มากดออดเรียกว่าขอค้นบ้านแบบนี้ไม่ต้องเปิดเป็นสิทธิ์ของคุณเลย ไม่ต้องเปิดคืออย่างนี้ ครับ สิทธิ์ในการค้นในเคหสถานเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเสรีภาพในการที่อยู่ในเคหสถานเนี่ยเป็นเสรีภาพของเราจะอยู่ยังไงก็ได้ อืม การที่จะเข้าไปในเคหสถานเจ้าบ้าน ครับ นะหรือหัวหน้าครอบครัวนะหรือผู้ที่มีทะเบียนบ้านเป็นหัวหน้า ครับ นะหัวหน้าบ้านนะ ค หั รั ว บ หน้าครอบครัวนะ
เป็นผู้ที่มีชื่อนะในทะเบียนบ้านอนุญาตให้เข้าไปในบ้าน ซึ่งการอนุญาตให้เข้าไปในบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่าการจะเข้าไปค้นในเกียรติสถานโดยที่ว่าเจ้าบ้านอนุญาตจริงๆตามกฎหมายไทยเนี่ยมีคำพิพากษาศาลฎีกาอนุญาตให้เข้าไปค้นได้แต่จริงๆในต่างประเทศไม่ใช่อย่างนั้นนะการค้นในเกียรติสถานเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนรัฐมองว่าการจะเข้าไปค้นได้เป็นสิทธิเสรีภาพที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ต้องมีหมายศาลมาถึงจะเข้าไปค้นได้จะจู่ๆเข้าไปค้นเลยไม่ได้ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอนุญาตนะแต่ในไทยเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยตีความว่าการเข้าไปค้นในเกียรติสถานเนี่ยโดยที่เจ้าบ้านอนุญาตนี่สามารถค้นได้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอันตรายต่อตัวเขานะเพราะอะไรฮะถ้าเกิดคู่กรณีก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่พอใจเขาอยู่เป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ยมีการยัดนู่นยัดนี่พูดกันตรงภาษาตามข่าวที่มันเกิดขึ้นบ่อยใช่มันอาจจะเกิดการกระทำความผิดโดยที่เขาไม่ได้ทำจริงๆตรงนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาจะละเอียดอ่อนคือเขาจะเคร่งครัดว่าคุณต้องมีหมายศาลมาถึงจะค้นได้อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่นั้นถ้าต่อให้มีเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือไม่ใช่แต่นั้นถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ทำอะไรผิดไม่จำเป็นต้องเปิดให้ใครเข้ามาในบ้านไม่จำเป็นไม่ต้องให้เข้าในบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่มันมีหมายแต่ก่อนถึงหมายขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงเคหสถานแต่กรณีนิดนึงเรื่องของรถผมว่าหลายคนอยากรู้แน่นอนการค้นรถการตรวจสอบรถแบบนี้มันมีข้อจำกัดเหมือนกันไหมครับถ้าจะเป็นรถการค้นรถเนี่ยต้องดูว่าคำว่าเกียรติสถานเนี่ยทำยังไงถ้าเราเอาบ้านนั้นทำเป็นเกียรติสถานก็เป็นเหมือนกับบ้านนั่นแหละแต่ว่าลักษณะของบ้านเนี่ยคือรถเนี่ยต้องเป็นรถใหญ่นะแต่ถ้ารถทั่วไปรถเก๋งรถส่วนบุคคลอย่างนี้ครับอันนี้สิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ไหมครับสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นแต่เจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นเนี่ยเขาต้องแจ้งนะว่ามีเหตุอะไรที่จะขอค้นได้บอกวัตถุประสงค์ชัดเจนใช่คุณต้องบอกวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ที่คุณค้นเนี่ยคุณค้นเพื่ออะไรอย่างเช่นเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจที่มีหน้าที่โดยตรงเฉพาะทางเกี่ยวกับด้านการปราบปรามยาเสพติดคุณต้องแสดงบัตรนะว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.นะที่จะทำการจับกุมนะผู้กระทำความผิดหรือมีเหตุสงสัยว่าคุณเนี่ยขี่รถมาเพื่อขนลำเลียงยาเสพติดอย่างเงี้ยคุณเขาต้องแสดงนะถ้าเป็นตำรวจทั่วไปได้ไหมครับตำรวจทั่วไปก็ได้ฮะแต่เพียงแต่ก็คุณต้องแสดงว่าเขามีพฤติการที่กระทำความผิดอย่างไรบอกว่าถูกประสงค์ชัดเจนใช่ไม่ใช่ว่าจู่ๆคุณบอกว่าผมขอค้นรถผมไม่ให้ค้นคุณบอกมาสิผมผิดอะไรนะราษฎรสามารถบอกได้ไม่ใช่เราไปคิดว่าเขาทำอะไรก็ได้นะเจ้าหน้าที่รัฐจะทำตามอำเภอใจจะตรวจรถคันนั้นคันนี้โดยที่ไม่มีหลักการตามกฎหมายไม่ได้อย่างเช่นเนี่ยดูง่ายๆเรื่องการค้นตามที่ตั้งด่านเนี่ยรถบรรทุกถ้าดูข่าวล่าสุดที่มีการพูดตรงๆมีข่าวลือว่ามีการยัดยาเสพติดเข้าไปนั่นแหละนะครับการที่จะไปจับเขาเนี่ยค้นเพื่อจะจับเขาเนี่ยคุณมีสิทธิ์ไม่ค้นได้นะถ้าเขาไม่แจ้งสิทธิ์ว่าคุณเขาต้องสงสัยยังไงและถ้าเกิดเหตุว่าคุณทำเกินกว่าเหตุเช่นคุณไปหรือไปค้นจนทรัพย์สินเขาเสียหายเนี่ยตำรวจต้องเสี่ยงรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นคือการที่คุณจะจับเขาหรือค้นทรัพย์สินของเขาเนี่ยถ้าคุณเป็นตำรวจเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีแล้วก็เหมือนกับว่าคุณต้องมีเหตุต้นว่าการกระทำผิดเขาเคยทำอะไรมาแล้วมีสายรายงานว่าคนนี้ก็ทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะแจ้งมาไม่ใช่ว่าไปทำให้เขาเสียหายแล้วก็บอกว่าผมขออภัยอย่างเงี้ยราษฎรก็เกิดความเสียหายกันในการจับกลุ่มนี่นะครับเราเพิ่มเติมให้เรื่องการค้นรถนะครับท่านผู้ชมกลับมาเรื่องของเคหสถานกันต่อเมื่อสักครู่ลักษณะของไม่มีหมายค้นละแต่ต่อมามีหมายค้นพวกหมายศาลหมายค้นหรือมีหมายจากเจ้าหน้าที่มาแบบนี้มันมีหมายอะไรที่ต้องดูและตรวจสอบครับคือกรณีที่จับเนี่ยกรณีเราดูที่จับก่อนการจับเนี่ยการจับถ้าจับกรณีง่ายๆก็คือการจับกรณีทั่วไปก็คือต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าการจับความผิดซึ่งหน้าตำรวจเนี่ยไม่ต้องมีหมายจับก็จับได้เลยเช่นประทุษร้ายกันต่อหน้าต่อตาแล้ววิ่งเข้าไปหลบในบ้านเขากระทำผิดที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดแล้วตำรวจเข้าไปจับอย่างเช่นเล่นไฮโลเล่นไพ่กันเนี่ยอย่างนี้เป็นความผิดซึ่งหน้าก็จับได้เลยจับนอกบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้หรือเขากำลังทำร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่งตำรวจก็สามารถเข้าไปจับได้หรือเขากำลังค้ายาเสพติดอยู่อย่างนี้เข้าไปจับได้เลยแต่ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับในการจับพวกถือว่าเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นอะไรในบ้านบุคคลที่เป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองอย่างปลัดอำเภอนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านสามารถเข้าจับกลุ่มเหมือนที่ตำรวจได้ไหมครับได้เหมือนกันครับมาต่อก็อย่างเช่นถ้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือผ
ผู้ที่มีอำนาจ ครับ ทางฝ่ายปกครองเนี่ยเขาจับเขาก็มีอำนาจโดยตรงอยู่แล้วนะในการจับกลุ่มกรณีนี้ในท้องที่ของเขานะ พูดถึงหมายจับครับหมายจับมีลักษณะแบบไหนบ้าง ถ้าสมมติว่ามันมีหมายจับมาแล้วเจ้าที่แสดงเข้าไปค้นในบ้านครับลักษณะ กรณีที่จะจับนะครับแล้วจากคนในบ้านหมายจับเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับเคยมีเหตุอยู่นะกรณีที่ตำรวจเนี่ยปรากฏว่าอาศัยเหตุตามมาตรา66 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะขอให้ศาลออกหมายจับ ซึ่งประเด็นเนี้ยผมฝากทางตำรวจนะทางสตชนะครับการที่จะให้ตำรวจออกหมายจับนะกรณีโทษจำคุกไม่เกินโทษจำคุกเกิน3 ปีนะแล้วให้ศาลออกหมายจับโดยที่คุณไม่สืบสวนให้ดีนะผู้กำกับแต่ละท้องที่เนี่ยคุณต้องระวังนะว่าคุณอาจจะมีความผิดตามมาตรา157นะครับเพราะเหตุอะไรบางทีผู้ที่อ้างว่าเขากระทำความผิดเนี่ยแล้วให้ศาลออกหมายจับเขาเนี่ยเขามีภูมิลำเนาเป็นหลักแหล่งนะคุณต้องมีหมายเรียกนะ2 ครั้งให้เขาไปรายงานตัวนะมีขั้นตอนปฏิบัติอยู่นะถ้าไม่ใช่ความผิดอุกชะกันจริงๆนะแล้วคุณไปออกหมายจับโดยคุณอาศัยมาตรา66 อนุ 1นะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วกล่าวหาก็ว่าเขากระทำความผิดแล้วให้ศาลออกหมายจับศาลก็ออกตามความเห็นของพนักงานสอบสวนนะดังนั้นผู้กำกับนะหรือพนักงานสอบสวนที่ทำความเห็นให้ออกหมายจับเนี่ยถ้าเกิดประชาชนคนนั้นเขาเดือดร้อนเสียหายนะคุณอาจจะถูกแจ้งความนะความผิดตามมาตรา157คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะไปจับเขาโดยที่ว่าคุณไม่มีหมายเรียกไม่ไปบอกไม่ไปแจ้งไม่กล่าวทั้งที่ผู้กำกับก็มีเลขโทรศัพท์เขานะพนักงานสอบสวนก็มีหมายเลขโทรศัพท์เขาแล้วจู่ๆไปออกให้ศาลออกหมายจับทั้งที่เขาเป็นราษฎรแล้วไม่แจ้งข้อหาเขาไม่รู้เรื่องเพราะเขาถูกหมายจับนะถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมานะตำรวจท่านนั้นอาจจะถูกออกจากราชการได้นะครับนะเป็นเรื่องที่สำคัญนะในการออกหมายจับดังนั้นหมายจับถ้าใครถูกหมายจับโดยที่ไม่เคยมีหมายเรียกมาก่อนนะสอบถามผู้ที่จับนะให้ดีว่าจับผมข้อหาอะไรนะให้เขาแจ้งข้อหาให้เขาแสดงตัวว่าเขาเป็นพนักงานตำรวจให้เขาแจ้งสิทธิ์ต่างๆนะซึ่งราษฎรนี่ผมชี้เนี่ยอย่างนี้การที่เขาแจ้งแล้วเขาบอกว่าคุณลงชื่อนะราษฎรถ้าเห็นว่าเขากระทำไม่ถูกต้องนะคุณไม่ต้องลงชื่อในบันทึกนะแต่คุณให้ความร่วมมือเขานะในการจับกุมแล้วก็คุณแสดงสิทธิ์ของคุณว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะโดยที่แสดงให้เห็นชัดว่าการกระทำนี้เกิดจากการกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตามนะครับก่อนจะมาคุยเรื่องการค้นและการจับนายเคหสถานกันต่อตอนนี้มีสายหน้าไมค์มา1 สายนะครับเรามาพูดคุยกับสายหน้าไมค์สายนี้ดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับเดี๋ยวต้องรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับสายหลุดไปท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเวลาโทรเข้ามาหน้าไมค์คุณต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันจะดีเลย์กันนะครับดังนั้นใครที่อยากโทรหน้าไมค์เดี๋ยวเวลาคุณยกโทรศัพท์มาเสียงพวกเราในสตูดิโอมันจะเข้าไปพอดีเลยนะครับดังนั้นใครสนใจอยากโทรมาใหม่นะครับ021011588เมื่อกี้เราคุยเรื่องของการออกหมายค้นต่างๆหมายจับต่างๆนะครับวิธีการดูก็อย่างที่บอกก็ตามที่บอกนะครับคือราษฎรเนี่ยเวลาถูกจับเนี่ยก็ต้องถามเขาว่าหมายจับที่จับข้าพเจ้าเนี่ยสายมาแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเรื่องของการออกหมายจับนะครับ1 สายครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมครับฮัลโหลครับเดี๋ยวรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์รบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะครับผมได้ยินแต่ท่านไม่ได้ยินผมนะครับได้ยินแล้วต้องปิดเสียงโทรทัศน์ครับผมได้ยินครับไม่เป็นไรพูดเลยได้ยินยังได้ยินแล้วเนาะแม่เสียงจะดีปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนได้ยินแล้วครับชื่อคุณอะไรครับศักดิ์ครับคุณศักดิ์จากจังหวัดอะไรครับเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์วันนี้คุณศักดิ์มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุยกับทนายได้เลยครับผมเคยถามไปทีแล้วเมื่อวันที่25เดือนที่แล้วเดือน5 พฤศจิกายนที่ผมไปขึ้นประนอมที่จำได้แล้วแบงก์นะครับครับเป็นไงบ้างคราวนี้พอวันที่25ผมไปประนอมแล้ววันที่25คดีทนายจะให้เสียเงินครั้งแรกวันที่25 ธันวา
ครับ ก่อนจะเซ็นผมก็เลยถามว่าถ้า25เดี๋ยวทนาย25ธันวาคมผมเสียไม่ได้นะเพราะว่าเงินผมมันจะออกทุกวันที่2ทุกวันที่2ของเดือนทนายบอกไม่มีปัญหางั้นก็ แต่วันนี้คุณต้องทำตามศาลไปก่อนนะแล้วก็วันที่25เนี่ยคือว่าให้ทำตามกระบวนการของศาลไปก่อน แล้วพอจากนั้นเขาก็ให้ผมมาคุยที่แบงค์พออย่างวันนี้ผมขึ้นศาลลูกอีกวันเขาบอกว่าถ้างั้นคุณก็ไปคุยที่แบงค์เลยว่าขอเลื่อนไปเป็นวันทุกวันที่2พอลูกอีกวันนี้ผมก็มาคุยแล้วก็จบก็คุยไปแล้วครับพอมาถึงกำหนดทุกวันที่25ธันวาเพราะผมจะไม่ได้เสียผมบอกแล้วจะเสียทุกวันที่2ใช่ไหมพอทุกวันที่2ผมก็เอาเงินไปเสียพอไปเสียปั๊บผมก็ไปขอคุยกับเขาพนักงานแบงค์เขาบอกว่าหาว่าผมว่าผิดสัญญาบอกว่าผิดสัญญาไงก็ผมตกลงกับคุณแล้วว่าผมจ่ายทุกวันที่2ทนายก็ให้ผมไปคุยแล้วใช่ไหมคุณก็ให้ผมแต่มาวันนี้คุณจะบังคับบอกว่าผมผิดสัญญาแล้วจะให้ผมหาเงิน36,000ไปปิดจะได้เป็นทีใหม่ผมก็เลยถามเจ้าเลยว่าแล้วจะฟ้องผมทำไมในเมื่อให้ผมหาเงิน36,000มาแล้วจะฟ้องผมทำไมแล้วอย่างนี้ผมขอถามหน่อยว่าเขาจะทำยังไงเราได้ไหมครับธนาคารอะไรฮะอาคารสงเคราะห์ครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เลยฮะครับผมได้ยินเสียงนิดเดียวครับธนาคารอะไรนะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์อาคารสงเคราะห์มีเดี๋ยวเอาเบอร์ผมไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาเบอร์ผู้จัดการมาให้หน่อยได้ไหมโทรหลังไมค์นะอีกสักชั่วโมงนึงได้ไหมครับผมมันไม่ค่อยได้ยินนะครับได้ครับเดี๋ยวคุณศักดิ์จดเบอร์ทนายบนหน้าจอได้เลยนะครับผมทีมงานขึ้นเบอร์ให้หน้าจอแล้วหลังจบรายการใช่ไหมครับหลังจบรายการแล้วก็ขอบคุณมากครับขอเบอร์ของผู้จัดการธนาคารแล้วก็เบอร์ทนายที่คุณกล่าวถึงมาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมประสานไปให้เพราะว่าเป็นเรื่องน่าจะโอเคโทรศัพท์อาจจะไม่ได้ยินนิดนึงครับก็เดี๋ยวผมย้ำเบอร์ทนายพิญโยนิดนึงก็คือ1เบอร์061 925 2229นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ061 925 2229ช่วงที่คุณศักดิ์จดอยู่ให้คุณศักดิ์เตรียมคือ1เบอร์ของทนายความที่ดูแลคุณศักดิ์กับ2เบอร์ของผู้จัดการสาขาของธนาคารที่คุณศักดิ์มีปัญหาอยู่นะครับถ้าแบบนี้ถ้าฟังข้อมูลจากคุณศักดิ์คร่าวๆเมื่อสักครู่นี้อาจจะน้อยนิดนึงวิธีการปฏิบัติต่อไปต้องปฏิบัติประมาณไหนครับทางทนายปิญโยก็ทางศาลเนี่ยเขาถือว่าผิดเงื่อนไขแหละเขาต้องการให้ชำระหนี้นั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าจะเบอร์คุณศักดิ์หรือเปล่านะครับอาจจะลองยิงขึ้นมาตอนนี้เราจัดรายการสดอยู่จัดรายการสดคุณศักดิ์เดี๋ยวให้หลังรายการคุณศักดิ์นะครับน่าจะคุณศักดิ์นั่นแหละน่าจะวางสายที่เรียบร้อยเล่าให้ฟังต่อคืออย่างนี้ของเคสคุณศักดิ์เนี่ยคือหนี้เนี่ยได้ประนีประนอมยอมความกันแล้วแต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าทนายเนี่ยบอกว่าคือคุณศักดิ์เองเนี่ยประสงค์จะชำระในวันที่2แล้วทางธนาคารบอกว่าคุณวันที่25เนี่ยคุณผิดนัดทำไมคุณไม่จ่ายวันที่25นะผมขอความกรุณาธนาคารอาคารสงเคราะห์นะถ้าเป็นไปได้นะให้ความอรุ่มอร่วยกับคุณศักดิ์หน่อยนะถึงแม้ว่าคุณกระทำถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ว่าสคบนะสำนักงานสคบเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือประชาชนนะถ้าเรื่องนี้ท่านไม่อยากให้บานปลายนะถ้าท่านฟังอยู่นะผมอยากให้ท่านนะเห็นใจประชาชนนะผู้ที่เขาได้ความเดือดร้อนจากเรื่องนี้ถ้าเขาจ่ายไม่ตรงยังไงก็อรุ่มอร่วยให้เขาหน่อยนะคิดเบี้ยปรับตามสมควรนะคือยังไงผมดูแล้วนะบุคคลคนนี้เขาประสงค์ที่จะจ่ายหนี้ให้คุณนะธนาคารนะผู้จัดการสาขาที่นั่นนะที่เพชรบูรณ์เนี่ยผมอยากบอกท่านนะท่านอย่าให้เรื่องนี้มีปัญหาบานปลายขึ้นนะเพราะว่าสงสารประชาชนเขานะแต่เดี๋ยวผมโทรไปหาท่านนะท่านผู้จัดการสาขานะคุณศักดิ์ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมจะประสานให้นะครับเดี๋ยวเลิกรายการเดี๋ยวคุณศักดิ์โทรมาอีก1รอบนะครับอย่างที่บอกว่ารายการนี้จริงๆเราจัดทำขึ้นมาขึ้นก็คือเหมือนเคสคล้ายคุณศักดิ์แหละคุณไม่แน่ใจว่าจะหาทางออกยังไงเนี่ยเราก็มีทนายหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมานั่งพูดคุยกันในรายการเพื่อให้ความรู้นี่คุณศักดิ์ก็ได้ปรึกษาเข้าไปในตัวนะครับเวลาอาจจะมีจำกัดเรื่องของกฎหมายการจับและการค้นในเคหสถานอาจจะพูดกันไม่หมดสรุปภาพรวมคร่าวๆกันนิดหนึ่งครับทนายปิญโยครับก็เรื่องต่างๆที่กฎหมายกำหนดขึ้นนะเกี่ยวกับการจับการค้นเนี่ยก็เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการจับการค้นก็เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานฝ่ายปกครองกระทำการอันเป็นการตามอำเภอใจนะ
ครับ เมื่อกระทำการตามอำเภอใจของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของรัฐ ครับ การจับการค้นเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายยังไง อืม ก็ก่อให้เกิดความเสียหายตรงที่ว่า ครับ ประชาชนจะถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพเกี่ยวกับการถูกกักขังจับกุม ครับ นะแล้วก็เดือดร้อนการต้องประกันตัวอะไรต่างๆ มากมายต้องเสีย ค เงิ รับ นเสียทอง อืม ดังนั้นกฎหมายเกี่ยวกับการจับการค้นในเคหสถานต่างๆเนี่ย ครับ มีกฎหมายที่วางหลักไว้ชัดเจน อืม ประชาชนสามารถถามผู้จับผู้ค้นได้ ครับ นะและกรณีค้นในเคหสถานเนี่ย อืม ท่านไม่จำเป็นต้องให้ความยินยอมให้เขาเข้าไปค้น แม้ว่าเขาบอกว่าคุณได้กระทำความผิดอะไรก็ตาม ถ้าไม่มีหมายค้นนะครับ อย่างนี้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการค้นได้ อืม คือเบื้องต้นให้ปฏิเสธแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ อืมนะครับอ่ะ โอเค ย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเนี่ยหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราคุยกันแล้วก็ได้ความรู้ ครับ ดังนั้นเวลาใครมากดออดทั้งเจ้าที่รัฐจริงๆ หรือมิจฉาชีพ ถ้าจะเข้ามาในบ้านของคุณโดยอยู่ดีอยากเข้ามาแล้วมาบอกว่าคุณมียาเสพติดนู่นนั่นนี่ไม่ต้องเปิดบ้านนะครับ เขาขออนุญาตก็ตามนะ คุณมีสิทธิ์ ไม่ต้องให้เข้า ไม่ต้องให้เข้า อ่าน นะครับเป็นสิทธิ์ของคุณเพราะว่า อ่า หลายต่อหลายครั้งที่มิจฉาชีพ คือถ้าเป็นเจ้าที่รัฐก็โชคดีไปถ้ามา ใช่ มา แล้วใช่เรา แต่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐก็เห็นบ่อยครั้งมาก ใช่ฮะ แล้วมิจฉาชีพชอบมาในรูปแบบของแบบ ใช่ ลักษณะ ใช่ แบบนี้นะครับ ใช่ อันตรายแล้วสุดท้ายท้ายที่สุด วันนี้เรารู้สิทธิ์แล้วว่าสุดท้ายท้ายสุดเราควรจะทำอย่างไรนะครับ ครับ รวมไปถึงครับคุณศักดิ์แล้วก็ท่านผู้ชมท่านอื่น ครับ ดูเคสของคุณศักดิ์ไว้นี่คือเรียกว่าความตั้งใจของผู้บริหารจริงๆที่ นี่คือรายการของเราต้องการให้เป็นแบบนี้แหละ ครับ ว่าคุณไม่รู้จะหาทางออกยังไงถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยรายการของเราเหมือนเปิดศูนย์กฎหมาย ยินดีจะช่วยนะ ยินดีจะช่วยแบบนี้เลยนะครับ ครับ ด้วยความเต็มใจนะท่านผู้ชม เต็มใจ นั้น ครับ ใคร เต็มใจ ที่มีปัญหาแบบคุณศักดิ์เปิดรายการเปิดช่องนี้ไว้ 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการสดนะ ครับ คุณได้ปรึกษาแบบคุณศักดิ์แล้วก็เดี๋ยวเลิกรายการเดี๋ยวคุณศักดิ์คุยกับทนายพิญโยเพิ่มเติม ได้ครับ วันนี้ขอบคุณทนายพิญโยมากๆนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เหมือนเดิมเนาะ 11 นาฬิกาตรงรายการสดแล้วก็ย้ำท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่ารายการของเราหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นคือเรื่องของสุขภาพ ไม่มีเรื่องของสุขภาพ บอกท่านผู้ชมเลยว่าท่านผู้ชมไม่มีความสุขแน่นอนถ้าท่านผู้ชมไม่ดูแลตัวเองวันนี้ผลิตภัณฑ์สารแดงบีเฮิร์บครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่จัดโปรโมชั่นพิเศษให้คนดูแลสุขภาพ ช่วงนี้หลังปีใหม่ให้ของขวัญตัวเอง ให้ของขวัญลูกค้า ให้ของขวัญคนที่คุณรัก อย่าลืมนึกถึงสุขภาพ และอย่าลืมนึกถึงสารแดงบีเฮิร์บครับใครสนใจครับโปรโมชั่นจัดหนักจัดพิเศษครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่ครับ0615878999 0615706888 1 กระปุกครับราคา 1,000 บาท 3 กระปุก ราคาเต็มคือ 3,000 บาท ลดเหลือ 2,200 บาท และให้ฟรีอีก 1 กระปุกครับเป็น3บวก1 2,200 บาท 5 กระปุกครับ 5,000 บาท ลดเหลือ 3,500 บาท ให้ฟรีอีก 1 กระปุก แล้วให้ชาเอสทีโกอีก 1 กล่อง เป็น5บวก2 3,500 บาท 3 กระปุกและ 5 กระปุกคุ้มเหลือเกิน ต้องขอบคุณสารแดงบีเฮิร์บวันนี้ทนายพิญโยผมภาคภูมิและทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้ 11 นาฬิกาตรง วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ